สำหรับการตั้งค่ากล้องหน้ารถ AZ Dome Dashcam ตัวนี้ก็ง่ายๆครับผมจะใช้วิธีตั้งค่าก่อนไปติดตั้งโดยการเสียบสายชาร์จตัวนี้นะครับซึ่งปกติแล้วพอร์ตตัวนี้ควรจะเป็นพอร์ต Micro USB แล้วนะครับแต่ตัวนี้ยังเป็น Mini USB แบบเดิมอยู่เลยคุณก็เอาอีกฝั่งหนึ่งไปเสียบกับหัวชาร์จมือถือ5 โวลต์ 2 แอมป์นี่แหละนะครับแล้วกล้องจะบูตขึ้นมาเองนะครับปกติแล้วก็คล้ายๆกับว่าเราสตาร์ทเครื่องยนต์กล้องก็จะบูตขึ้นมาหลังจากบูตขึ้นมาแล้วก็จะเข้าสู่โหมดอัดปกตินะครับซึ่งผมตั้งเอาไว้ให้อัดวิดีโอละ3 นาทีนะครับจริงๆคุณสามารถเลือกได้การตั้งค่าเวลาการอะไรพวกนี้ก็สามารถตั้งได้ในภายหลังนะครับปกติแล้วจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ในคู่มือปุ่มก็จะมีอยู่ทั้งหมดซ้าย3นะครับแล้วก็ขวา4ปุ่มตอนนี้เราจะตั้งค่าก่อนแล้วก็เอาไปติดตั้งนะครับการตั้งค่าก็มาเริ่มด้วยกันเลยนะครับกล้องตัวนี้ต้องขอแจ้งก่อนนะครับเขาไม่มี Wi-Fi จะเป็นกล้องที่ทำงานแบบออฟไลน์นะครับเวลาที่คุณจะดูวิดีโอคุณก็เอา Memory Card ออกไปอ่านในคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือจะดูวิดีโอผ่านหน้าตัวกล้องก็ได้นะครับในการเข้าเมนูตั้งค่าของกล้องนะครับเราจะต้องหยุดการบันทึกก่อนโดยการกดปุ่มโอเคนะครับตรงนี้นะตัวเลขจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับจะไม่ใช่สีแดงก็คือหยุดบันทึกเราสามารถกดฝั่งซ้ายตรงนี้เพื่อเข้าเมนูได้เลยเมนูจะเป็นไอคอนให้นะครับไอคอนต่างๆพวกนี้คือการตั้งค่าตอนนี้เราจะตั้งความละเอียดนะครับก็กดปุ่มนี้ปุ่มโอเคเขาก็จะเปลี่ยนไปตอนนี้เลือกอยู่ที่ 1080p ก็คือ Full HD นะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นแบบ HD ธรรมดานะครับกดเลือกกลับไปกลับมาได้ผมก็เลือก Full HD 1080p นะครับแล้วหลังจากนั้นก็กดเมนูถัดไปถ้ากดปุ่มบนจะเป็นการเลื่อนกลับหลังนะครับกดปุ่มล่างจะเป็นการเลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนไปถัดไปทางขวา1ปุ่มนะครับกดลงล่างเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มตัวนี้3ขีดเนี่ยอีกทีนึงก็จะออกนะครับกดปุ่ม3ขีดก็จะเรียกเมนูมาดูแล้วกดปุ่มล่างครับไปที่3นาทีกดปุ่มโอเคครับ5นาทีปิดนะครับแล้วก็1นาทีผมจะบันทึกไฟล์ละ1นาทีก็ได้นะครับแต่ไฟล์มันก็จะเยอะๆหน่อย3นาทีก็ถือว่าบางที3นาทีกำลังสวยนะครับเป็นมาตรฐานก็เป็น3นาทีนะครับแล้วก็ถัดไปกดปุ่มล่างครับตัวนี้เป็นการบันทึกเสียงจะบันทึกเสียงด้วยไหมก็บันทึกด้วยนะครับจะมีไมโครโฟนอยู่ด้านล่างตัวนี้นี่ครับตรงด้านล่างบริเวณนี้จะเป็นไมค์ตรงนี้นะครับถัดไปกดลงครับแสงครับแสงจะเป็นออโต้หรือปรับนะครับมีหลายค่าให้เลือกครับบวก1นะครับก็ตัวนี้เป็นบวก00ลองไปปรับเพิ่มตอนกลางคืนนะครับเราจะเห็นว่าแสงมันเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าตัวนี้แสงกลางคืนเนี่ยสว่างมากหน้ากล้องสว่างดีสุดๆเลยก็ลองปรับดูนะครับถัดไปฟังก์ชัน Time Lapse ครับเป็นการบันทึกแบบเร่งเวลาที่เรากลับมาดูย้อนหลังเราจะเห็นว่าวิดีโอวิ่งเร็วๆนะครับตัวนี้คุณสามารถบันทึกแบบนี้ได้ก็จะสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้เร็วขึ้นนะครับเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจถัดมาเป็น ADAS ครับ ADAS เป็นการบอกว่ารถออกนอกเลนหรือเปล่าคว่ำเลนหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับบางทีอยู่ขอบทางอะไรพวกนี้เขาก็สามารถเตือนได้เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับผมเปิดใช้งานเอาไว้นะแล้วก็ถัดไปครับตัวนี้เป็น G sensor ถ้ารถเอียงหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีการบันทึกไว้ด้วยมีการเริ่มบันทึกหรือหยุดบันทึกอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นฟังก์ชันของเขาปกติอยู่แล้วนะครับถัดไปตัวนี้เป็น parking sensor ก็คือมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับกล้องตัวนี้จะบันทึกไว้ด้วยแต่คุณก็ต้องซื้อชุดอุปกรณ์เสริมนะครับเขาไม่สามารถทำงานด้วยตัวเขาเองจำเป็นจะต้องมีเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวอีกชุดหนึ่งเสริมด้วยนะครับแล้วก็ถัดไปภาษาเป็นภาษาอังกฤษครับมาดูว่าจะมีภาษาอะไรบ้างภาษามีหลายภาษาเลยนะครับไม่มีภาษาไทยนะครับมีแต่ภาษาอังกฤษโอเคงั้นไม่เอาครับออกแล้วก็ถัดไปเสียงครับเสียงหน้ากล้องจะให้ดังแค่ไหนปิดเอาดังสุดเลยนะครับถัดไปสกรีนเซฟเวอร์มีพักจอหรือเปล่านะครับแล้วก็ถัดไปความสว่างครับ60 เฮิรตซ์มี60 เฮิรตซ์กับ50 เฮิรตซ์ผมเลือก60นะครับแล้วก็ถัดมาเป็นวันเวลาครับไอคอนนี้จะให้เราตั้งวันเวลาปัจจุบันนะครับแล้วก็ถัดไปไอคอน
ที่3นะครับตัวนี้เป็นการบอกว่าจะบันทึก time stamp เวลาลงบนวิดีโอหรือเปล่านะครับก็จะมี on กับ off on ก็คือบันทึกเวลาลงวิดีโอเลยนะครับจะเห็นเวลาอยู่ข้างบนมันจะมีเวลาวันที่อยู่ด้านบนขวานะครับประมาณนี้แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเมนูเตือนคนขับรถนะครับตัวนี้จะเตือนคนขับรถทุกๆ1ชั่วโมงจะมีเสียงเตือนนะครับก็ดีเหมือนกันนะปกติผมใช้ GPS เตือนนะครับก็จะมีเสียงนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้ก็จะมีกล้องตัวนี้ที่เตือน1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงก็ได้นะครับจะมี1ชั่วโมงเตือนทุก2ชั่วโมงเพื่อป้องกันเราหลับในทำนองนี้นะครับผมเตือนทุกชั่วโมงแล้วก็ถัดไปครับ SD card ตอนนี้ได้30วันนะครับเดี๋ยวผมลองดู60วันออฟ15วันก็ปกติแล้วเขาตั้งไว้30วันขึ้นอยู่กับขนาดของ memory card นะครับเขาจะจัดการเองบางทีอาจจะไม่ถึง30วันหรอกนะครับแล้วก็ถัดไป SD ตัวนี้เป็นการ format ครับคุณต้องการ format ทั้งหมดหรือเปล่าก็ yes หรือ no ได้เลยนะครับถัดไปตัวนี้ครับตัวนี้เป็น reset ค่า default ครับ default setting หรือเปล่าเขาจะเคลียร์ค่าทั้งหมดเลยเป็นค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับไอคอนนี้เป็นข้อมูลของเครื่องเวอร์ชั่นของกล้องนะครับส่วนฝั่งทางขวาปุ่มโอเคเป็นการเริ่มบันทึกครับซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่ากล้องตื่นขึ้นมาเนี่ยกล้องเจอว่ามีการสตาร์ทรถมีไฟเข้าเนี่ยเขาจะบันทึกเองอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็หยุดบันทึกนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนส่วนถัดมาปุ่มโหมดครับโหมดจะเป็นการดูวิดีโอนะครับดูวิดีโอย้อนหลังมีหน้า1หน้า2นะครับสามารถเลื่อนดูได้ถ้าเกิดกดปุ่มกลางก็จะเป็นการลบวิดีโอไฟล์นั้นๆนะครับเราสามารถกดเลื่อนแล้วก็โอเคนะครับโอเคฝั่งนี้ก็จะเป็น no แล้วก็กดโหมดอีกครั้งครับโหมดตัวนี้จะเป็นการดูโฟโต้เผื่อมีการถ่ายรูปเอาไว้นะครับแล้วก็กดโหมดอีกครั้งจะเป็นการเข้าไปดูไฟล์ที่ล็อกนะครับเผื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินมีการเบรกกระทันหันอะไรประมาณนี้นะครับกดโหมดอีกครั้งวนกลับไปดูหน้าจอวิดีโอปกตินะครับถอดอะแดปเตอร์ชั่วคราวแล้วผมเสียบเข้ามาใหม่เหมือนรถสตาร์ทครับตอนนี้พอรถสตาร์ทเครื่องยนต์บึ้นขึ้นมาไฟเข้ากล้องก็จะเปิดมานะครับเปิดมาอัตโนมัติแล้วก็เริ่มเตือนเริ่มทำงานแล้วครับตัวนี้ไฟสีแดงขึ้นก็คือบันทึกนะครับขั้นตอนการติดกล้องหน้ารถรุ่นนี้ก็สามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับให้คุณติดสติกเกอร์สูญญากาศเข้าไปแบบนี้รีดให้สวยๆนะครับสวยเท่าที่จะทำได้เพื่อความแข็งแรงผมใช้ตัวแปลงเพราะว่าผมไม่อยากเดินสายใหม่นะครับก็เลยใช้ตัว micro USB to mini USB ตัวนี้เป็นตัว convert นะครับเพื่อให้เสียบแจ็คเดิมแจ็คไฟเดิมได้นะครับสายไฟเดิมผมเป็น micro USB ก็น่าจะสามารถใช้งานได้พอดีกันนะครับหลังจากนั้นให้คุณเปิดกล้องก่อนนะเพื่อที่จะให้เห็นมุมด้านหน้าพอดีเอามาทาบก่อนนะครับว่าต้องเอียงกล้องไปทางด้านไหนซ้ายหรือขวาให้ตรงด้านหน้าสุดเท่าที่จะทำได้สวยๆนะครับเปิดกล้องทดสอบก่อนยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้หลังจากนั้นก็แปะเข้าไปให้สวยๆครับแปะเข้าไปประมาณนี้นะครับกดให้แน่นๆเท่าที่ดูค่อนข้างแข็งแรงนะครับน่าจะสามารถที่จะอยู่ได้ทนร้อนได้สบายๆลองทดสอบนิดนึงครับว่าสั่นหรือเปล่านะครับลองกดหลายๆรอบลองเขย่ากล้องดูนะครับแล้วก็ปรับสกรูด้านบนเพื่อหมุนให้แน่นนะครับส่วนกล้องหลังนะครับกันน้ำได้จริงๆเขาติดด้านนอกกันแต่ผมเอาสะดวกนะติดด้านในแบบนี้เลยแล้วก็ลากสายเองครับเหน็บมาเรื่อยๆนะครับใช้ตัวแซะมาแล้วก็เหน็บมาเรื่อยๆจริงๆเหน็บไม่ยากครับเหน็บแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับแบบนี้เลยเท่าที่เห็นเนี่ยครับลากเองจากด้านหลังมาตามขอบด้านหน้าครับเนี่ยครับลากมาตรงนี้เลยแล้วก็ลากมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับเหน็บมาเรื่อยๆมันเหน็บได้ครับคนอื่นเขาก็เหน็บกันเหน็บมือเลยนะครับใช้อุปกรณ์ช่วยด้วยแซะแล้วก็เหน็บเข้าไปนะครับทำได้เองไม่ยากนะครับเหน็บไปเรื่อยๆจนมาด้านหน้าถ้าสายเหลือก็ยัดขึ้นบนหลังคานี่แหละครับหลังจากที่เสร็จแล้วก็กล้องหลังก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ผมมีกล้องหลัง2ตัวนะครับกล้องหลังตัวแรกทางซ้ายตัวที่2ทางขวานะครับ AZ Dome จะเป็นตัวเล็กๆตัวนี้ก็โอเคนะครับอยู่ในมุมที่เห็นด้านหลังพอดีเป๊ะไม่จำเป็นต้องติดด้านนอกเลยส่วนด้านหน้าก็จะเป็นกล้องคู่แบบนี้นะครับตัว AZ Dome อยู่ทางซ้ายมือตอนนี้ก็ถือว่างานเรียบร้อยดีติดเสร็จแล้วทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับกล้องหลังได้มุมโอเคกล้องหน้าก็ตอนนี้ย้อนแสงแต่เท่าที่ดู
ถ่ายตอนย้อนแสงก็ยังชัดเลยนะครับถือว่ากล้องค่อนข้างดีสามารถกดปุ่มบนเพื่อดูกล้องสลับกล้องได้นะครับดูกล้องหน้ากล้องหลังสลับหน้าเป็นหลังตัวนี้กล้องหน้าเป็นกล้องใหญ่แล้วก็สลับดูกล้องหลังเป็นกล้องใหญ่แล้วก็กลับมาโหมดปกตินะครับกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นกลับมาปกติมีกล้องหลังแซมอยู่เล็กน้อยนะครับมันย้อนแสงนะครับผมจะสตาร์ทเครื่องตอนนี้กดไฟเข้ากล้องแล้วกล้องจะเปิดอัตโนมัติแล้วก็เริ่มอัดในทันทีเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับแล้วค่อยสตาร์ทเครื่องอีกทีก็ได้ผมกดให้ไฟเข้าเฉยๆนะครับหลังจากสตาร์ทเครื่องก็จะเห็นทุกอย่างโอเคแล้วเราลองดับเครื่องยนต์ครับสังเกตจากไฟแดงซ้ายบนดับนะครับเขาจะชัตดาวน์กล้องในอีก5วินาทีกล้องตัวอื่นชัตดาวน์ไปแล้วนะครับกล้อง AZ Dome ก็กำลังจะดับโอเคถือว่าดับตามเราดับเครื่องยนต์นะครับสังเกตดูด้านหลังครับเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของรถมอเตอร์ไซค์พยายามที่จะออกตัวนะครับก็เห็นชัดเจนมุมกว้างดีจังหวะที่เราขับรถเร็วจะมีเสียงเตือนนะครับเสียงแบบนี้เป็นเสียงเตือนค่อมเลนเวลาที่เราเอียงไปทางเลนใดเลนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีการเตือนแบบนี้พร้อมกับเป็นเส้นสีแดงเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงนะครับสังเกตดีๆด้านล่างส่วนใหญ่จะเป็นทางซ้ายมือเสียงจะขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเรายิ่งคล่อมเสียงก็จะขึ้นมาชัดเจนสังเกตนะครับพอเราขับเข้ามาบริเวณที่เป็นจุดล้างรถนะครับเสียงแบบนี้เป็นเสียงวัตถุอยู่ใกล้ข้างหน้าจะมีกรอบแดงๆด้วยนะครับแล้วก็มีการเตือนค่อมเลนด้วยด้านหน้านะครับภาพกลางคืนถือว่าให้แสงได้สวยดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ชัดมากอยู่ในระดับ Full HD จริงๆก็มาตรฐานครับพอมาลองกลางวันนะครับก็สังเกตได้ว่ามีการสั่นเล็กน้อยเหมือน Stabilizer น่าจะยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเข้าใจว่าให้ภาพได้ชัดคมสังเกตดูชื่อป้ายแล้วก็ป้ายทะเบียนก็โอเคนะครับกล้องหน้าค่อนข้างชัด Full HD นี่ถือว่าโอเคแล้วกับการใช้งานทั่วไปนะครับแต่เรื่องการสั่นเนี่ยก็จะเล็กน้อยผมยังไม่ได้ล้างรถนะครับสังเกตดูด้านหน้าก็ค่อนข้างที่จะเกลอะพอสมควรวันนี้แหละที่จะไปล้างรถนะครับสังเกตรายละเอียดด้านหน้าทะเบียนเดี๋ยวก็จะค่อยๆชัดขึ้นตามระยะนะครับกล้องหน้าค่อนข้างชัดนะครับ Full HD ถือว่าอ่านป้ายทะเบียนออกขับไปใกล้ๆเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับยิ่งกลางวันเนี่ยแสงชัดๆเนี่ยรายละเอียดครบถ้วนด้านข้างด้านหน้าเก็บรายละเอียดได้หมดเลยค่อนข้างสวยถือว่าโอเคเลยครับกับกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับสังเกตดูก็จะเห็นความสั่นไหวพอสมควรนะครับเข้าใจว่าจะเป็นเรื่อง Stabilizer นะครับตอนนี้ย้อนแสงนิดหน่อยก็จะเห็นฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมตัวไปล้างรถตอนรถเหวี่ยงภาพเคลื่อนไหวนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถือว่าทำได้ดีไม่มีเบลอไม่มีลายๆนะครับก็ถือว่าโอเคตอนนี้ป้ายซ้ายขวาเห็นได้ชัดเลยรถมีกลับรถตรงกลางทางแบบนี้ด้วยนะครับก็บันทึกไว้อย่างชัดเจนนะครับกล้องหน้ารุ่นนี้ให้ภาพได้คมชัดดีครับอย่างที่เห็นเวลากลางวันเนี่ยค่อนข้างชัดแบบ Full HD นะครับรายละเอียดชัดเจนสังเกตดูกล้องประมวลผลเร็วก็น่าจะไม่มีประเด็นอะไรสำหรับกล้องหน้านะครับกรณีที่แสงเยอะย้อนแสงก็ทำได้ดีมีการเตือนตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วการเตือนเนี่ยจะมีบนหน้าจอด้วยนะครับเป็นการเตือนชนด้านหน้านะครับเตือนวัตถุด้านหน้าก็จะมีกรอบสีแดงด้วยส่วนกรณีขับรถเร็วหรือว่าขับรถออกนอกเลนก็จะมีเสียงคนละแบบครับจะเป็นเสียงแบบนี้ส่วนกล้องหลังจะเป็น 480p นะครับไม่ใช่ Full HD นะความละเอียดก็จะระดับกลางอย่างที่เห็นนะครับสามารถเห็นรายละเอียดกรณีที่รถเข้ามาใกล้ก็จะมีเสียงเตือนที่มาจากด้านหน้าแหละครับบันทึกเสียงได้เช่นเดียวกันแต่ว่าป้ายทะเบียนก็จะเห็นแบบกลับด้านนะครับอย่างที่เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างดูยากครับแต่ก็ชัดดีการกลับด้านเนี่ยทำให้เราเข้าใจผิดแล้วก็งงเยอะเลยนะครับจริงๆน่าจะปรับกล้องหลังสักหน่อยให้สามารถที่จะเห็นปกตินะครับป้ายทะเบียนก็เห็นได้ชัดไม่มีประเด็นครับถ้าเกิดกลับด้านเป็นปกติเนี่ยน่าจะเห็นป้ายทะเบียนได้ชัดเจนนะครับผมไม่แน่ใจว่าสามารถปรับกลับด้านได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองหาดูก่อนถ้าเกิดเจอจะเอามาแนะนำนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้ก็เป็นทางเลือกนะราคาไม่แพงท่านใดที่สนใจทั้งกล้องหน้ากล้องหลังมาในชุดเดียวก็ AZ Dome
สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ